อนรับครับวีนาปวีนาสิงห์ครับ Miss Universe สระบุรี 2025 เรียกได้ว่ามาในครั้งนี้ที่ออฟฟิศ MGI ในฐานะ Miss Universe สระบุรีก่อนอื่นแสดงความยินดีกับวีนาด้วยนะครับสำหรับการพิชิตแคมเปญในครั้งนี้มาออฟฟิศ MGI ครั้งที่เท่าไหร่ครับวีนาร อบนี้ครั้งที่ 4 ค่ะพี่แชมป์คือรอบแรกเนี่ย10 ล้านเราทำทะลุ แล้วก็รอบที่ 2 คือมาประกาศจังหวัดแล้วรอบที่ 3 ทานข้าวกับบอสตอนยังไม่ได้ MVT สระบุรีรอบนี้รอบที่ 4 ชีอยากมาอีกละแคมเปญ2 ล้านชีชนะอีกแล้วใช่ก็รู้สึกดีใจก็เดี๋ยวคราวหน้าถ้าพี่แชมป์หาอะไรไม่เจอมาถามหนู เรียกได้ว่ามา4 ครั้งแล้วคุ้นชินกับ MGI เป็นไงบ้างครับแต่ละครั้งที่มารู้สึกยังไงบ้างที่ออฟฟิศ MGI ก็รู้สึกอบอุ่นมากค่ะแล้วก็เป็นกันเองเหมือนกับว่าได้กลับมาอยู่บ้านก็เหมือนอยู่ห้องนี้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเหมือนกันค่ะก็เลยได้ว่ากลับมาบ้านหลังนี้ก็หวังว่าเดี๋ยวสิงหาก็จะได้เนี่ยแหละแล้วก็กะจะมาอยู่ที่นี่เลยที่เป็นเฮาส์ใช่ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่ากลับมาครั้งนี้ในฐานะ Miss Universe สระบุรีอย่างเต็มตัวครับผมวีนาครับหลายคนเนี่ยรู้จักวีนามาไม่ว่าจะเป็นทั้งนางงามที่ประกวดในเส้นทางจักรวาลเนี่ยถึง4 ครั้งตั้งแต่ปี 2018 มาจนถึงปัจจุบันหรือว่าจะเป็นนางงามยอดนักสู้นะครับหรือว่าวีนา Miss Universe สระบุรีมีหลายคนเลยอยากจะรู้รายละเอียดกับเราว่าก่อนที่จะมาเป็นวีนาเราทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงมาบ้างครับค่ะก็ก่อนที่จะมาเป็นวีนาในวันนี้เนี่ยผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรวีนาเกิดที่เชียงใหม่นะคะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าวีนาเป็นคนเหนือครับผมอูกำเมืองได้ขอเจ้าได้เจ้าได้เจ้าเนี่ยแค่นี้ เพราะว่าตอนประมาณอายุ8 ขวบก็ย้ายไปอยู่ยะลาแล้วกับคุณป้าครับผมเพราะว่าตอนที่อยู่เชียงใหม่อะค่ะตอนแรกอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณย่าแต่ว่าพอดีคุณพ่อวีนาเสียและสภาพทางเศรษฐกิจที่บ้านก็บอกตรงว่าไม่ได้ดีมากครับผมเราก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเพราะฉะนั้นก็เลยย้ายไปอยู่ยะลากับคุณป้าแล้วคุณป้าก็เลี้ยงวีนาเหมือนกับว่าเป็นลูกคนหนึ่งแล้วตอนที่อยู่ยะลาก็จริงๆก็เจออะไรหลายอย่างมากเลยนะเพราะว่ายะลาเนี่ยเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นศาสนาต่างๆหรือว่าชาวต่างๆที่มาจากแบบเขตพรมแดนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เรียนรู้ในเรื่องของความหลากหลายตรงนั้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะที่วีนารู้สึกขอบคุณจนถึงวันนี้คือการที่คุณป้าเนี่ยให้วีนาได้เรียนรู้เรื่องการขายของที่ร้านจะขายผ้าแล้วทุกครั้งเวลาที่เรียน8 โมงจนถึง4 โมงเสร็จปุ๊บเรียนพิเศษถึง6 โมงกลับมาที่บ้านที่ร้านช่วยขายของก็เลยมีสกิลในเรื่องของการคิดเลขในการขายของสนุกชอบตรงนี้แหละครับผมแล้วก็เลยเป็นเหตุทำให้วิชาคณิตศาสตร์ชีเก่งก็เลยได้เกรด 4เลยใช่ก็เลยทำให้ตั้งใจเรียนด้วยค่ะเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าอยากได้อะไรเนี้ยเราต้องพยายามและทำไม่ได้ก็เลยตั้งใจเรียนตลอดแล้วตอนจบม.6 จากที่ยะลาก็ได้เกรดเฉลี่ยสูงพอสมควรก็เลยได้เข้าธรรมศาสตร์ในทุนช้างเผือกค่ะก็คือเป็นช่วงตั้งแต่วัยเด็กมาเกิดและเติบโตที่เชียงใหม่มาเรียนที่ยะลาแล้วก็มาเรียนในพาร์ทมหาลัยที่กรุงเทพครับผมแล้วก่อนหน้านี้ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่วงการการประกวดเนี่ยหลังจากเรียนจบแล้ววีนาไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าก็ตอนระหว่างเรียนที่มหาลัยใช่ไหมคะวินาได้ทุนเต็มของธรรมศาสตร์ตอนนั้นเนี่ยก็ได้เงินใช้รายเดือนประมาณ 4,000 บาทเราก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันต้องการเงินที่ใช้มากกว่านั้นเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยถ้าเราจะเดินทางเข้ามาจากมท.รังสิตเข้ามาในกรุงเทพนี่ก็เสียไปแล้วนะขาไป200ขากลับอีก200หมดพอดีใช่ครับผมก็เลยไปหาวิธีหาเงินเพิ่มอย่างเช่นสอนพิเศษเด็กม.6 บ้างสอนโอเน็ตแล้วก็สอนน้องๆประถมบ้างสอนภาษาอังกฤษสอนคณิตศาสตร์เนี้ยที่เราแบบรู้สึกว่าเรามีความเชี่ยวชาญตรงนั้นหลังจากนั้นก็มีไป work and travel ที่อเมริกาได้ไปยูทาห์ด้วยความที่แบบว่าเราเองก็เป็นคนที่แบบอยากจะเห็นอะไรใหม่ๆเป็นคนที่ adventure พอสมควรก็เลยไปตรงนู้นแล้วก็กลับมาพอได้เห็น opportunity ตรงนั้นก็รู้สึกว่าแบบโลกเรามันมีอะไรอีกหลายอย่างเลยนะอะไรอย่างเงี้ยประจวบเหมาะกับช่วงนั้นที่ธรรมศาสตร์รุ่นพี่ประกวด Miss Universe Thailand ก็เลยแบบว่าอุ๊ยอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะที่แบบอยากจะทำให้ได้เหมือนกันเป็นการจุดประกายความฝันเราจุดประกายทีนี้ตอนปี 4ก็ได้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาก็ชอบนางงามเหมือนกันเขาก็มาชวนวีนาว่าแบบอยากจะไปประกวดเวที1ไหมเราก็เลยบอกว่าถ้าเราจะประกวดอะเราชอบ Miss Universe Thailand กับ Miss Universe ก็ขอประกวดแค่เวทีนี้ละกันคงไม่ได้ไปเวทีที่เขาอยากจะให้ไปหรอกอย่างเงี้ยก็เลยเป็นที่มาว่าเริ่มตั้งใจออกกำลังกายแล้วก็พยายามแบบว่าเรียนรู้การพูดในที่สาธารณะเพราะวีนาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเป็นเด็กเรียนมากไม่เคยประกวดดาวไม่เคยประกวดอะไรเงี้ยอย่างมากที่สุดก็คือกีฬาสีได้เป็นดรัมเมเยอร์ตามม.แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นสกิลการเข้าสังคมก็คือเป็นศูนย์
ตอนนั้นนะคะทีนี้พอเราได้มาเจอใครหลายๆคนในวงการบันเทิงก็มีไปแคสงานเดินแบบไปอย่างนี้บ้างก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราจะเป็น Miss Universe Thailand ได้เนี่ยมันต้องมีประสบการณ์พอสมควรก็เลยหางานในวงการบันเทิงในฐานะของนางแบบถ่ายแบบไปทำงานที่อินเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาประกวด Miss Universe Thailand 2018วีนาครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยในเรื่องของประเด็นอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องของการประกวดการเตรียมความพร้อมกันวันนี้โอ้โหชุดสวยมากอันนี้เรียกได้ว่าเป็นชุดที่ไปเดินที่พรมแดงของคานส์มาแล้วใช่ค่ะครับผมวีนาครับแชร์ประสบการณ์นิดนึงได้ไหมครับเป็นไงบ้างสำหรับเป็นอีกหนึ่งตัวแทนที่ไปยืนบนพรมแดงของคานส์ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะได้ไปในฐานะ Miss Universe สระบุรีแล้วก็ได้สามารถสร้างชื่อเสียงแล้วกันทำให้คนรู้จักสระบุรีมากยิ่งขึ้นชุดนี้นะก็เป็นชุดที่วีนาอยากจะใส่มากที่สุดเพราะว่าเป็นชุดที่สื่อถึงความเป็นไทยแล้วก็มีสตอรี่ที่น่าสนใจมากๆเลยคือสีที่เลือกมาเนี่ยจะเป็นสีของผ้าฟิล์มจาก Anna the King ซึ่งเป็นหนังที่เคยไปฉายที่คานส์ด้วยก็เลยแบบชอบมากๆแล้วอินสปิเรชันชุดนี้มันตรงกับสิ่งที่วินาอยากจะนำเสนอนั่นก็คือความเป็นไทยแบบมาจากแก่นลึกเลยแล้วพอได้ไปเดินคานส์เนี่ยคนก็ให้ความสนใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากจะรู้ที่มาที่ไปว่าสระบุรีคืออะไรมาจากไหนมีฝรั่งเดินมาถามวีนาว่าMiss Universe สระบุรีคืออะไรวีนาก็เลยบอกว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเป็นจังหวัดที่มีครบทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นทะเลน้ำจืดมีเกาะแก่งมีเกาะมีละแล้วก็มีเรื่องของน้ำตกก็มีนะคะมีทุ่งหญ้าอะไรต่างๆภูเขาก็มีจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่วินารู้สึกภูมิใจและปีนี้ก็อยากจะสร้างชื่อเสียงไปถึงระดับโลกให้กับจังหวัดสระบุรีด้วยค่ะก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราได้ไปคานส์มารวมถึงวีนามีประสบการณ์อะไรที่อยากจะแชร์พวกเราได้ทราบไหมครับเพราะว่าหลายคนได้เห็นวีนาโอ้โหตอนนี้โกไวรัลมากสำหรับการที่ไปคานส์เมื่อที่ผ่านมามีอะไรที่อยากจะแบบแชร์ให้เราฟังมาว่าสำหรับประสบการณ์ในด้านอื่นๆที่หลายคนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับที่คานส์ก็คือก่อนที่จะไปเดินคานส์พี่แชมป์วีนาไปตามดูวิดีโอเก่าๆของคนที่เคยไปเดินมาแล้วเราก็คิดว่าพรมแดงนี้มันต้องยาวมาก เราก็เอาละเดี๋ยว1 2 3 4ฉันจะโพสอย่างนั้นอย่างนี้เราไปตามดูว่าอุ้ยคนนี้โพสมาซ้ายแล้วมาขวามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดภาพไว้ในหัวเยอะละเราแต่งตัวไปวันแรกชุดดำที่เป็นกระโปรงใหญ่ๆเลยเราก็หนูไม่ได้คิดเลยนะว่าวันนั้นจะเป็นวันที่คนจะให้ความสนใจไหมหรืออะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่ไปรอที่มาร์ติเนสละคนก็มาขอถ่ายรูปอะไรกันเต็มเลยเขาก็แบบอุ้ยยูสวยมากอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเขาก็แบบคงบอกทุกคนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าเรามีความพิเศษอะไรนะพอขึ้นรถมาปุ๊บลงพรมแดงระหว่างนั่งรถอะรอประมาณครึ่งชั่วโมงตื่นเต้นมากในใจแบบอุ้ยตายแล้วว่าคนเยอะแน่อย่างนี้ต้องเดินอุ้ยถ้าฉันเดินสะดุดล้มอะไรอย่างเงี้ยในหัวเยอะมากนะรถจอดหน้าพรมแดงปุ๊บวีนาหันไปอ้าวมันสั้นกว่าที่คิด มันสั้นแค่นี้เองเราอุตส่าห์วางภาพไว้โอเคสเต็ป1 2 3 4 5อะไรประมาณไหนมันสั้นแค่นี้เองความตื่นเต้นก็เลยหายไปหมดเลยแล้วก็แบบเดินแค่นี้ไม่เป็นไรแป๊บเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ที่มาด้วยเขาก็บอกแล้วว่าถ้าเดินไปก็ซ้ายขวาให้ถูกต้องแล้วกันวีนาก็เดินลงไปด้วยความโชคดีพี่แชมป์อันเนี้ยบอกตรงว่าไม่มีใครที่จะโชคดีกว่านี้มันไม่รู้ว่าฟ้าฝนดลบันดาลอะไรนะเขาให้วีนาเดินคนแรกแล้วก็วิดีโอกล้องก็จับมาที่วีนาประจวบเหมาะกับพี่ที่เดินข้างๆเขาก็รู้แล้วไงว่าเราชื่อวีนาปวีนาซิงเนี้ยเขาก็บอกทีมช่างกล้องอะไรอย่างเงี้ยว่าวีนานะเวลาช่างกล้องเรียกวันแรกจะเรียกมิสอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาแบบวีนาทุกคนก็เลยเรียกวีนาปุ๊บวันแรกก็เลยเดินปกติของเราไม่ได้คิดอะไรมากก็เดินทุกคนถ่ายรูปถ่ายเลยกลับมาเสร็จแล้วเพิ่งเห็นว่ามันเป็นไวรัลไปแล้วว่าทุกคนให้ความสนใจกับชุดที่ใส่กับเพอร์ฟอร์แมนซ์ของวีนาที่วันนั้นเราก็เดินไปแบบในความชิลๆเป็นธรรมชาติของเราก็ดีใจแล้วพอมาวันที่2วันที่3ก็ทุกคนก็รู้จักชื่อว่าแบบคนนี้คือวีนาปวีนาซิงนะครับผมแล้วเป็นไงบ้างพอเวลาคนเรียกเราว่าวีนาปวีนาซิงหรือว่า Miss Universe สระบุรีณตอนนั้นที่คานส์ค่ะดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่จะไม่มีวันลืมเลยแต่ว่าโมเมนต์นี้จะไม่ได้มาอย่างนี้ถ้าไม่ได้มี PD ทั้ง3คนที่ทำการบ้านกันมาอย่างหนักเหมือนกันเรื่องของชุดเนี่ยวีนาลองแบบ10-20 ชุดเลยนะก่อนจะไปนะคะมาลองกันแล้วลองอีกวีนาก็มีบ้างคิดในใจว่าแบบมัน5 ชุดมันก็พอแล้วทำไม10-20ทำไมอะไรเงี้ยพอถึงเวลาถึงได้เข้าใจว่าด้วยฟ้าฝนอากาศพื้นที่คนหรืออะไรเงี้ยเราไม่รู้เลยว่าวันไหนที่เราจะหยิบชุดไหนมาใส่แล้วมันจะเกิดความตื่นตาตื่นใจเพราะฉะนั้นวันแรกก็ตัดสินใจร่วมกันว่าใส่ชุดนั้นก็เลยรู้สึกดีใจกับความทีมเวิร์กและดีใจที่ว่าแบบ
ชาวต่างชาติเองก็ให้ความสนใจข่าวทุกสำนักที่เขาไปลงเขาก็เขียนเลยว่า Miss Universe สระบุรีตรงเนี้ยก็ทำให้วินารู้สึกภูมิใจว่าคำว่าสระบุรีได้ไปอยู่ในหน้าสำนักข่าวในหลายๆสำนักแล้วก็ Miss Universe Thailand ด้วยคือบางที่เขาก็แบบรู้ไงว่าเรา road to อยู่เขาก็ไปใส่อย่างนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วเป็นโมเมนต์ที่จะไม่มีวันลืมเลยค่ะแล้วก็ถ้าปีหน้าได้ไปอีกก็หวังว่าจะได้ไปในฐานะ Miss Universe Thailandว้าวเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะครับสำหรับการไปคานส์ครั้งแรกด้วยแล้วเดินบนพรมแดงที่คานส์นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับพี่นา You're exceptional. No one compares to you. You're one of a kind. That's what I like about you. You're exceptional. Like a diamond shining so bright in the sky. You shine so bright.It was the first time that I saw a girl like you ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความฝันด้านจักรวาลในการมาประกวดปี 2018 แล้วอย่างเงี้ยในช่วงของการประกวดของเราในปีแรกเป็นยังไงบ้างวีนาลองแชร์ประสบการณ์นิดนึงไหมว่ามันราบลื่นดีไหมหรือว่ามันสมูทดีไหมก็บอกตรงว่ามันอาจจะไม่ได้สมูทมากเพราะว่าปีแรกที่วินาประกวดเนี้ยทางกองประกวดเขาบอกเลยว่าไม่อยากให้มีพี่เลี้ยงทีนี้พอมาอย่างนั้นปุ๊บด้วยคำที่ว่าตอนแรกเนี่ยเราก็มีคนช่วยดูในเรื่องของเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีแบบแนะนำบ้างพอรู้อย่างนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาจัดการทุกอย่างเองค่ะเราก็เลยไปหาช่างแต่งหน้านะคะช่างแต่งหน้าคือพี่กิตเมคอัพตอนนั้นอะช่วยดีมากก็คือแต่งหน้าทำผมเรื่องลุคอะไรแต่ละวันวีนาไม่ได้รู้เรื่องหรอกเพราะว่าเรามาประกวดครั้งแรกแล้วมีประสบการณ์ในวงการบันเทิงแค่1 ปีเองชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยวีนาก็ไม่รู้ว่าจะต้องใส่ยังไงตรงพี่กิตเมคอัพเขาก็เป็นคนช่วยมาแล้วก็ทำให้การประกวดปี 2018 เนี้ยมันมีความสมูทมากยิ่งขึ้นนะคะก็ต้องขอบคุณเขาตรงนี้แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เจอระหว่างการประกวดเลยด้วยคำที่ว่าวีนาเข้าใจนะว่าภายนอกของวีนาเนี่ยอาจจะดูแบบไม่ได้เป็นคนไทยขนาดนั้นแล้วปี 2018 เนี่ยคนก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องของความหลากหลายทางเชื้อชาติหรือว่าความแตกต่างก็จะมีโดนบูลลี่บ้างแหละว่าแบบอุ๊ยเธอหน้าอินเดียมากเลยแล้วเธอจะมาเป็น Miss Universe Thailand ได้ยังไงแล้วก็เรื่องของแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าคนนี้มีความเป็นไทยอยู่ในตัวหรืออะไรแบบนี้ซึ่งเขาก็ไม่ได้รู้ว่าที่ผ่านมาในอดีตเนี้ยวีนาถึงแม้ว่าจะหน้าตาอย่างนี้เราก็ผ่านวัฒนธรรมหรือว่ามีเพื่อนหรือใช้ชีวิตในฐานะคนไทยคนหนึ่งเหมือนกันก็เป็นสิ่งที่เจอ 2018 ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยตอนนั้นก็ได้รองอันดับ 2 มาค่ะครับผมก็เรียกว่าเป็นการประกวดเวทีแรกในเส้นทางจักรวาลแล้วตอนนั้นพอเราได้รองอันดับ 2ความรู้สึกเรานะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงดีใจเสียใจหรือว่าคาดหวังอะไรยังไงบ้างกับการประกวดในครั้งนั้นก็เสียใจนะคะตอนนั้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากจะทำให้ดีกว่านี้เพราะว่าหลายๆอย่างเนี้ยเรารู้เลยว่าเรายังมีประสบการณ์น้อยเรายังจะแบบว่าต้องการเทรนหรือว่าเข้าใจในเรื่องของบริบทในฐานะที่จะเป็น Miss Universe Thailand ได้มากกว่านี้ก็เลยพอประกวดจบปุ๊บได้รองอันดับ 2ปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าเสียใจนะแต่ว่าถ้าฉันมาลองอีกครั้งหนึ่งอ่ะฉันน่าจะทำได้ดีกว่านี้เพราะว่าอันเนี้ยฉันไม่มีประสบการณ์และฉันไม่มีทีมเลยทำได้มาถึงรองอันดับ 2ก็คิดว่าเก่งพอสมควรตอนนั้นก็เลยให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ไปเป็นนางแบบหลากหลายประเทศบ้างไปอินเดียไปโมร็อกโกรับงานเดินแบบถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมาอีกรอบนึงปี 2020ครับผมแล้วก็มาได้ที่รองอันดับ 1รองอันดับ 1ค่ะใช่ถามเช่นเคยคำถามเดิมรู้สึกยังไงบ้างกับการกลับมาอีกครั้งแล้วมาเป็นรองอันดับ 1อีกแล้วเรายังไม่ถึงมงสักทีตอนนั้นก็เสียใจนะคะจังหวะที่จับมือเราก็รู้สึกแล้วว่ามันก็มีโอกาส50กับ50ใจนึงก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าคืนนั้นไม่ได้เราก็มาไกลกว่ารอบแรกแสดงว่าเราก็ต้องทำอะไรถูกแล้วก็ดีขึ้นสักอย่างหนึ่งแล้วก็อีกใจนึงก็รู้สึกว่าถ้าเราได้เนี่ยมันก็ดีนะอะไรเงี้ยแต่ผลออกมาคืนนั้นมันไม่ใช่เราแล้วเราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยตอนนั้นเราตัดสินใจกลับมาประกวดเราทำดีที่สุดแล้วระหว่างทางถ้าเราจะกลับมาอีกในอนาคตก็จะต้องพัฒนาในหลากหลายด้านให้มันเก่งขึ้นแล้วก็เลยไปหาประสบการณ์ทำธุรกิจนี้ค่ะแล้วก็เรื่องของประสบการณ์ทางด้านการพูดเพราะพี่นารู้สึกว่าปี 2020 Public Speaking ยังดีได้กว่านี้ก็เลยไปเป็นพิธีกรแล้วก็ทำเกี่ยวกับโครงการทางด้านช่วยสังคมที่เรามี passion อยู่แล้วแล้วก็ถนัดก็เลยแบบใช้รายการชื่อ The Spark Show เป็นรายการที่แบบส่งเสริมเกี่ยวกับการพัฒนาสังคมเป็นรายการที่ไม่ได้มุ่งหวังเน้นกำไรแล้วก็เน้นในเรื่องของการลดการบูลลี่แล้วก็ให้คนมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือว่ามี unity มากยิ่งขึ้นค่ะก็เลยเรียกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งที่ 2ของการประกวดทีนี้ดำเนินมาในปี 2023
ครั้งที่ 3 มาได้รองอันดับ 2 อีก มันทำให้เราท้อไหมว่าแบบว่าทำไมเราถึงแบบไม่ถึงฝันสักทีกับการกลับมาในครั้งนี้ ซึ่งมันเป็นครั้งที่ 3 ของเราแล้ว ตอนนั้นบอกตรงว่าเสียใจมากๆแล้ววินาก็รู้สึกว่าเราอะทำเต็มที่แล้วนะเราทำดีที่สุดแล้ว แต่มันอาจจะไม่ใช่ของเรา แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบปล่อยวางดีกว่า ปล่อยวางฝันที่แบบว่าเราอยากเป็น Miss Universe Thailand หรือว่าเราอยากเป็น Miss Universe อะลองปล่อยมันดู แล้วก็ถ้ามันเป็นของเราจริงๆอันเนี้ยวีนาจะพูดหลากหลายรายการเลยนะว่าถ้ามันเป็นของเราจริงๆสักวันหนึ่งอะจะกลับมาหาเราแล้ววีนาก็แบบไปหาประสบการณ์ใหม่เลยก็คือตอนแรกเนี่ยตัดสินใจจะไปเรียนที่แคนาดาแล้วคุณแม่วีนาก็ป่วยซะก่อนก็เลยแบบไปอยู่กับคุณแม่แล้วก็ดูแลคุณแม่ต่างๆเนี่ยให้เขาหายป่วยแล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าจะกลับมาประกวดปี 2025 เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเรายังอยากพัฒนาตัวเองให้เต็มที่จนถึงจุดที่แบบว่ามั่นใจมากๆถ้ากลับมาประกวดอีกรอบนึงจะต้องได้แน่นอนก็เลยอยู่ที่แคนาดาปี 2024 ทั้งปีเลยแล้วกลับมาปี 2025 ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้เปลี่ยนลิขสิทธิ์แล้วก็วีนาก็รู้สึกว่าแบบถ้ากลับมาประกวดอีกรอบอะเราก็ต้องรู้ว่าที่ผ่านมาเราพลาดอะไรเราก็อยากจะรู้ก็ไปถามแบบรู้จักใครอะไรเงี้ยเธอคิดว่าฉันพลาดอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีคือมีพี่ๆในกองประกวดเก่าแล้วก็ถามว่าคิดว่าวินาปรับตรงไหนได้ดีอีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำมาในส่วนที่แบบเขารู้สึกว่าเราควรที่จะพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ยังไม่ได้ประกาศRoad toแต่ว่าพอเปลี่ยนลิขสิทธิ์ปุ๊บมีมาละมีการประกาศออกมาว่าใครที่กำลังจะRoad toให้มาประกาศเลยที่งานเปิดตัว Miss Universe คนถือลิขสิทธิ์คนใหม่นั่นก็คือพอสวัสดิ์ก็เลยเปิดตัวตอนวันนั้นเลยตัดสินใจ1 วันเรียกได้ว่าชั่วข้ามคืนเลยประกาศปุ๊บก็ต้องตัดสินใจปั๊บณวินาทีนั้นตัดสินใจเลย1 วันว่าแบบโอเคนี่แหละเป็นโอกาสที่วีนารู้สึกว่าเหมาะกับวีนาที่สุดวีนาเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการขายของปี 2023 ตอนที่ประกวดอยู่ก็มีแคมเปญให้ขายของซึ่งก็ชนะเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าในการขายของเนี่ยที่เรามีมาตั้งแต่เด็กอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันอาจจะเป็นเดสตินีที่ทำให้เราแบบมาจนถึงจุดนี้พร้อมในจุดนี้ที่จะมาเป็นผู้เข้าประกวดที่ดีที่สุดเพื่อที่จะคว้ามงของ Miss Universe Thailand เรียกได้ว่าเหมือนมาถูกช่วงเวลาของเราพอดีแล้วอย่างเงี้ยครับวีนาเราได้มองไหมว่าสำหรับความคาดหวังแน่นอนว่าทุกคนคาดหวังตำแหน่งสูงสุดคือ Miss Universe Thailand สำหรับปีนี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าย้อนกลับไปวีนาถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ตำแหน่งในปีนี้ล่ะวีนาจะรู้สึกยังไง เสียใจค่ะก็คงจะรู้สึกแบบว่าเสียใจมากแล้วก็คงจะหยุดการประกวดแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยอาจจะไม่ใช่สำหรับวีนาจริงๆแล้วก็คงจะแบบก็ไม่เราก็คงจะแบบปล่อยความฝันนี้ไปค่ะแล้วก็คงจะแบบไม่วิ่งตามอีกแล้วอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบทุกอย่างที่วีนาทำมาในอดีตวีนาตั้งใจมากๆแล้วก็อยากจะทำให้ความฝันเนี้ยที่ไม่ใช่แค่ความฝันของวีนาอย่างเดียวแต่ว่าเป็นความฝันของแฟนคลับวีนาเหมือนกันของชาวนาวีที่เขาติดตามให้กำลังใจวีนามาตั้งแต่ปี 2018 จนถึงวันนี้เพราะฉะนั้นทุกก้าวทุกอย่างที่วีนาทำวีนาจะนึกถึงเขาตลอดเพราะว่าเขาเป็นเหมือนหัวใจอีกดวงหนึ่งของวีนาในทุกก้าวที่วีนาเดินไปวีนาเอาหัวใจเขาไปด้วยแล้วก็วีนาไม่สามารถที่จะแบบให้หัวใจดวงนั้นมันโดนย่ำยีครั้งที่4แน่นอนค่ะก็เรียกว่าครั้งนี้ก็คือสู้สุดใจสู้มากๆเลยในปี 2025 อันนี้อีกคำถามหนึ่งอันนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งซีเรียสนะครับเพราะว่าเป็นการแบบอยากทราบความรู้สึกณปัจจุบันนี้เฉยๆนะครับแต่ว่าในอีกแง่หนึ่งถ้าเกิดวีนาได้ตำแหน่ง Miss Universe Thailand ในปีนี้ขึ้นมาสิ่งที่วีนาวางเอาไว้ในสเต็ปต่อไปหลังจากที่เราเรียกว่ามงลงเราวางอนาคตไว้ยังไงบ้างครับสำหรับ
Miss Universe Thailand ก็วีนามองไว้ว่าวีนาอยากจะใช้แพลตฟอร์มของเวที Miss Universe Thailand เนี่ยในการที่จะยกระดับคุณภาพของผู้หญิงไปอีกระดับหนึ่งด้วย เพราะว่าวีนามองว่าการที่บอสมาถือลิขสิทธิ์ MUT แล้วก็มีส่วนร่วมใน Miss Universe เนี่ยจะช่วยผลักดันให้ผู้หญิงในปัจจุบันเนี่ยมีคุณค่าในเรื่องของแรงงานมากยิ่งขึ้น ก็คือมีทางเลือกในเรื่องของอาชีพมากยิ่งขึ้น อยากจะใช้ตรงนี้นี่แหละที่มาเป็นจุดแข็งแล้วก็บอกได้ว่าผู้หญิงที่เป็น Miss Universe Thailand นะส่วนใหญ่ในอดีตที่เราเห็นอาจจะเป็นผู้หญิงที่ perfect มากๆมาจากครอบครัวที่มีเงินมีฐานะซึ่งวีนาไม่ใช่หนึ่งในนั้นแน่นอนวีนาคือคนที่สู้ตั้งใจขายของปักตะกร้าแล้วก็สร้างอาชีพให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นเวที Miss Universe Thailand ยุคนี้เขาต้องการสนับสนุนผู้หญิงที่สู้แล้วก็สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงตรงนั้นให้กับผู้หญิงคนอื่นที่อยู่ข้างนอกแล้วก็ให้เขาเห็นว่าแบบถ้าเราตั้งใจจริงๆนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีต้นทุนมากเท่าไหร่แต่ถ้าเราขยันเนี่ยเราสามารถสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันตรงนั้นอย่างที่สองที่อยากทำเลยก็คือปีนี้เนี่ยประกวด Miss Universe ในประเทศไทยครับผมก็อยากที่จะนำเสนอความเป็นไทยในรูปแบบของความหลากหลายที่ประเทศไทยมีอยู่แล้วมาตั้งนานนี่แหละแต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้นำเสนอออกไปในวิธีที่เห็นได้ชัดถึงความเป็นไทยที่หลากหลายที่แบบมันมีความสนุกสนานเยอะมากเลยก็อยากจะใช้ตรงนั้นในฐานะตัวแทนของประเทศไทยนำสู่เวที Miss Universe แล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะคว้ามงกุฎให้กับMiss Universe Thailand ด้วยค่ะก็นี่เรียกได้ว่าเป็นสเต็ปที่เราวางไว้ว่าหลังจากที่ตำแหน่งมงลงแล้วนะครับสำหรับ Miss Universe Thailand วีนาครับตอนนี้เป็นประเด็นมากเลยสำหรับประโยคนี้หลายคนพูดถึงมากว่าสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้าเรามีความคิดเห็นอย่างไร ถ้าเกิดเรามาเจอประโยคนี้ว่าสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้าวีนาว่าสวยประจักษ์เนี่ยต้องปักตะกร้าได้ด้วยเพราะว่าสวยประจักษ์อย่างเดียวยืนอยู่สวยอย่างเดียวแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สร้างคุณค่าหรือว่าเราอาจจะไม่ได้สร้างมูลค่าให้กับทางบริษัทด้วยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้สามารถใช้ประสิทธิภาพหรือศักยภาพของเราได้เต็มที่ก็เลยอยากจะคิดว่าแบบสวยประจักษ์ปักตะกร้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ครบในสิ่งที่ผู้หญิงควรมีคือความสวยเนี่ยมีจากภายในอยู่แล้วภายนอกนี่คือแล้วแต่ว่าแต่ละคนมองกันยังไงส่วนการปักตะกร้าก็คือการสร้างอาชีพเราทุกคนเป็นผู้หญิงสมัยเนี้ยเราไม่ง้อหรือไม่รอให้ใครมาเลี้ยงเราสามารถดูแลตัวเองได้เราสามารถสร้างอาชีพสร้างมูลค่าสร้างเงินให้กับตัวเองได้แล้วเอาจากตรงนั้นนี่แหละที่เราไปส่งต่อให้คนรอบข้างได้เพราะฉะนั้นมองว่าสวยประจักษ์ต้องปักตะกร้านะเพราะสวยแล้วต้องรวยด้วยค่ะถูกต้องสวยอย่างเดียวไม่ได้สวยเก่งมีสมองแล้วก็มีเงินใช้ด้วยไม่ต้องขอใครถูกต้องอันนี้แอบบอกได้ครับวีนาอันนี้เป็นคำถามแบบว่าอยากรู้ส่วนตัวตั้งแต่ประกาศโรดทูมาตั้งแต่วันแรก Day 1จนถึงณปัจจุบันนี้เราได้คอมมิชชั่นจากการปักตะกร้าเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับอยากจะบอกรายได้จากการขายก่อนได้ไหมคะครับผมได้เลยรายได้จากการขายตั้งแต่วันแรกที่ Road to จนถึงวันนี้รวมทุกแบรนด์รวมทั้งของ GI และทุกแบรนด์ที่ได้รับการจ้างงานมาตอนนี้คือ23ล้านบาทโอ้โห23ล้านบาทนี่แหละครับทำไมถึงว่าสวยประจักษ์ต้องปักตะกร้า23ล้านบาทในการสร้างมูลค่าสำหรับผู้เข้าประกวดแค่1ท่านวีนาแต่ว่ายังรวมถึงน้องๆคนอื่นอีกที่สร้างมูลค่าในปีนี้ได้พี่ว่าน่าจะแบบเป็นหลักร้อยจริงๆใช่แล้วเพราะฉะนั้นคอมมิชชั่นก็คือ 10% ของตรงนั้นแหละที่วีนาได้มาก็ดีใจที่ได้ทำตรงนั้นแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับแฟนคลับด้วยแล้วก็กับทุกคนที่มาสนใจสินค้าที่มีคุณภาพดีแล้ววีนาเองก็ถือคติเลยนะว่าการที่เราจะขายสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องเคยใช้รู้ที่มาที่ไปสินค้านั้นมี อย.ไหมเราก็ต้องตามดูสินค้านั้นมีการทดสอบไหมซึ่งสินค้า MGIใครจะมาพูดอะไรยังไงนี่วีนาไม่สนใจเลยนะวีนามาได้ของปุ๊บวีนาดูก่อนเลยมี อย.ใช่ไหมผ่านการทดสอบมาแล้วใช่ไหมแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเป็นสินค้าที่มีคุณภาพคนที่กดไปเนี่ยเสียเงินไปในราคาที่คุ้มเพราะว่าบางสินค้าเนี่ยไปซื้อตลาดข้างนอกไม่ได้ราคาถูกเท่าที่นี่นะเพราะฉะนั้นกดตะกร้าแล้วได้สินค้าราคาถูก MGI สร้างตัวเลือกใหม่กับผู้บริโภคให้มีหลากหลายตัวเลือกคือบางคนอาจจะชอบซื้อภายนอกข้างนอกของในซุปเปอร์มาร์เก็ตบางคนมากดตะกร้าแล้วรู้สึกคุ้มกว่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือมีแต่วินกับวินสำหรับผู้บริโภคด้วยค่ะ
จริงๆที่วีนาพูดมานะครับก็แล้วแต่มุมมองของคนเนอะเพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมเป็นนางงามต้องมาปักตะกร้าอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้คือคำตอบครับทุกท่านครับว่าการปักตะกร้าของวีนาตั้งแต่การโรดทูมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยประมาณเดือนกุมภาพันธ์จนถึงณตอนนี้เนี่ยในช่วงเวลาประมาณครึ่งปีโดยประมาณทำมูลค่าให้กับวีนาไปถึง23 ล้านแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นอันนี้ทุกคนไปแคลคูลเลตดู 10% จากยอดทั้งหมดโอ้โหตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีนิย่อมๆเลยนะฮะวีนาครับ ครับผมวีนาครับตั้งแต่วันนี้ที่เราบันทึกเทปกันเนี่ยก็ช่วงประมาณแบบวันที่ 11 มิถุนาละเรียกได้ว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึง 2 เดือนแล้วในการเตรียมตัวเข้าสู่ Miss Universe Thailand เตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง หลายคนอยากทราบว่ามีการไปฝึกด้านนู้นด้านนี้อะไรบ้างไหมสำหรับการเตรียมพร้อมความเป็น Miss Universe Thailand ก็การที่วินาฝึกมาก่อนหน้านี้นะคะก็มีเรื่องของการพูด Public Speaking ที่วินารู้สึกว่าสำคัญมากๆเลยจริงๆการไลฟ์ขายของครับผมช่วยให้ประโยชน์เกี่ยวกับการพูดเยอะมากๆเลยนะหลายๆคนมาบอกวินาว่าตั้งแต่วินาเริ่มไลฟ์ขายของเนี่ยพูดเก่งขึ้นคือเราอาจจะมีความชินในการที่เราพูดคนเดียวตลอดเวลาเราต้องหาอะไรมาพูด entertain ตลอดเนี่ยตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนอกจากนั้นก็มีเรื่องของการเทรนการเดินนั่นเอง performance ต่างๆที่บนเวทีเราก็ต้องทำโชว์ให้ออกมางดงามแล้วก็ในสเกลหรือว่าระดับที่เราอยากได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นก็การร้องเพลงที่เป็นทาเลนต์หนึ่งที่วินารู้สึกว่าถ้าเราที่อยากจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยเราก็ควรที่จะมีสกิลในหลายๆด้านนั่นเองอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ว่าต้องพอรู้นิดนึงนะคะเรื่องของการแสดงด้วยเพื่อที่ว่าในโอกาสในอนาคตเนี่ยถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะรับตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็อยากที่จะนอกจากสร้างมูลค่าจากการปักตะกร้าแล้วอยากสร้างมูลค่าในฐานะนักแสดงหรือว่าศิลปินคนหนึ่งเหมือนกันนะคะเรียนอะไรเพิ่มอีกก็คือเรื่องของจิตใจแล้วกันค่ะจิตใจเนี่ยก็คือคุยกับทีรีเอาเมาส์กันเอาแล้วกันก็จะประโลมใจไปได้ในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าวินามองว่าการที่เรามาประกวดรอบที่4ในเวทีเดิมเนี่ยเดิมพันสูงมากๆเลยถึงแม้ว่านางงามคนอื่นเขาจะเคยประกวด 5-6 รอบหลายเวทีอะไรเงี้ยคนจะไม่ค่อยได้แบบว่าเปรียบเทียบมากเท่าไหร่ครับผมมากับวีนาเนี่ยรับจบก็คือว่าคนจะเปรียบเทียบว่ามาแล้วต่างจากรอบที่3ยังไงต่างจากรอบที่2ยังไงทำไมรอบ1ดีกว่ารอบ4อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากจะทำให้เห็นได้ชัดเลยก็คือการพัฒนาของเราเองว่าเราไม่ใช่น้ำที่เต็มแก้วเราพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนบริบทอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ายังคงความเป็นตัวเองอยู่อันเนี้ยก็คือสิ่งที่วินาทำการบ้านในทุกๆวันเพื่อที่จะเสิร์ฟให้แม่ๆด้วยแล้วก็เสิร์ฟให้ตัวเองด้วยได้รู้สึกว่าการมาประกวดรอบที่4เนี่ยเราสร้างมูลค่าและสร้างคุณค่าให้กับเวทีได้อย่างไรบ้างค่ะก็เรียกเหมือนที่วีนาพูดเมื่อกี้ว่าวีนารับจบในทุกเรื่องรับจบครับผมวีนาครับแล้วอย่างเงี้ยเรียกได้ว่ามีคนที่ชอบก็เชียร์เราซัพพอร์ตเราอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าในเรื่องของ positive และในด้าน negative หลายคนที่เขาไม่ได้เชียร์เราหรืออาจจะไม่ได้ชอบเราเนี่ยเขาก็มีการบูลลี่เราคิดว่าการบูลลี่อะไรที่แบบรู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจเรามากที่สุดแล้วเรามีวิธีในการจัดการตรงนี้ยังไงบ้างกับสุขภาพจิตของตัวเองคือปีแรกเนี่ยตั้งแต่ที่วินามาประกวดนะคะปีแรกที่กระทบกระเทือนใจมากที่สุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของเจสฮาร์ดเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราโดนต่อต้านด้วยสิ่งที่เราเป็นจากภายนอกเนี่ยเยอะขนาดนี้ปีที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องรูปร่างบ้างเรื่องการตอบคำถามบ้างอะไรเงี้ยปีที่3ก็จะโดยรวมก็จะมาสไตล์เดิมเนี่ยเรื่องเชื้อชาติอะไรเงี้ยปีนี้เหมือนเดิมก็เลยรู้สึกว่าฉันผ่านมา3 รอบละฉันเริ่มชิน เริ่มชินมากเรียกว่ามีวัคซีนแล้วใช่มีวัคซีนแล้วแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าภูมิใจเลยครับผมเพราะว่าวินารู้สึกว่าถ้าเราให้โอกาสรับฟังคนอื่นแล้วเราลองแบบมองแบบเป็นกลางดูอะไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาอะไรมีตั้งหลาย Miss Universe ที่ชนะที่อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นคนเชื้อชาติของประเทศนั้นๆเขาเองก็ยังสามารถชนะได้แล้วคนในประเทศก็ยังส่งเสริมให้เขาแบบซัพพอร์ตให้เขาเพื่อที่จะได้มงกุฎวีนาก็เลยอยากจะให้ตรงเนี้ยออกไปสำหรับคนที่อาจจะแบบไม่ได้เชียร์วีนาหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบวีนาควรที่จะเป็น Miss Universe Thailand ถึงแม้ว่ารูปร่างภายนอกเนี่ยบางครั้งอาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ใช่คนไทยไม่ใช่ลักษณะไทยแต่ว่าจริงๆแล้วความเป็นไทยอ่ะมันอยู่ข้างในมันคือสิ่งที่เราได้สั่งสมมานั่นแหละความอ่อนน้อมความมีกิริยาการไหว้วัฒนธรรมประเพณีต่างๆเนี่ยคือสิ่งนี้คือสิ่งที่วีนารู้สึกว่าวีนาไม่แพ้ใครนะถ้าจะให้มาดูกันจริงๆวีนารักในความเป็นไทยรักอาหารไทยจะไปต่างประเทศเนี่ยไปคาสมาไปอะไรก็ต้มยำทุกวันอย่างเงี้ยคือชอบมากรักมากแล้วก็
คนที่วินารักมากที่สุดในชีวิตก็เป็นคนไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ภูมิใจในฐานะที่เป็นผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand แล้วถ้าได้มงกุฎก็อยากจะ represent ความเป็นไทยตรงนี้ออกไปแล้วก็ถึงใครที่เคยเชียร์วีนามานะคะแล้วก็หลายๆคนให้กำลังใจวีนามามีเยอะมีคนที่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นเยอะแต่ว่ามีคนที่ไม่เข้าใจด้วยวีนาก็อยากให้เปิดใจแล้วก็ถ้าถึงวันนั้นวันที่23 สิงหาอะไรเกิดขึ้นถ้าวีนาชนะก็อยากจะให้แสดงความยินดีกับวีนาด้วยแล้วกันค่ะครับผมก็นี่เป็นแมสเสจที่อยากจะบอกบุคคลเหล่านั้นวีนาครับเรียกได้ว่า23นี้เรารู้แล้วใครเป็น Miss Universe Thailand แมสเสจของเราณปัจจุบันณตอนนี้เราอยากพูดถึงเธอคนนั้นอยากจะบอกอะไรสำหรับว่าที่ Miss Universe Thailand อยากจะบอกอะไรกับว่าที่ Miss Universe Thailand วีนาอยากจะบอกว่าทุกสิ่งที่เขาได้ทำมาเนี้ยมันเห็นผลแล้ว แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าเนี่ยอย่าลืมว่าเป้าหมายในการมาประกวดของเราคืออะไรแล้วอย่าลืมส่งต่อพลังดีๆหรือว่าสิ่งดีๆที่เราอยากจะหยิบยกเพื่อที่จะยกระดับผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเราทุกคนเนี่ยขึ้นมาพร้อมกับเราด้วยแล้วก็นำพาผู้หญิงเหล่านั้นนะคะเป็นตัวแทนของเขาในการประกวด Miss Universe แล้วก็มั่นใจแน่นอนว่าผู้หญิงคนนั้นจะทำได้ดีที่สุดในการคว้ามงกุฎ Miss Universe ปีนี้ด้วยค่ะพูดถึงว่าที่ Miss Universe Thailand แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆของเราไหมครับที่ซัพพอร์ตเรามาตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปัจจุบันครับก็อยากจะฝากชาวนาวีทุกคนนะคะว่าวีนาตั้งใจมากๆแล้ววีนาเชื่อว่าชาวนาวีก็เห็นสิ่งที่วีนาเห็นมากกว่านั้นคือพลังซัพพอร์ตที่ยิ่งใหญ่จากทุกคนที่คอยมาส่งให้กำลังใจวีนาแล้วก็ทำให้วีนารู้สึกว่าอยากที่จะลุกขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันเพราะฉะนั้นวีนาจะไม่มาอยู่จุดนี้เลยวีนาจะไม่ประกวดรอบที่4เลยถ้าทุกคนไม่ได้ให้กำลังใจแล้วก็ซัพพอร์ตแล้วก็อยากที่จะให้วีนากลับมาทำตามความฝันปีนี้ค่ะมันจะเป็นปีสุดท้ายที่เราจะได้รับชัยชนะไปพร้อมกันค่ะก็เลยได้ว่าเป็นความรักความผูกพันนะครับระหว่างแฟนคลับกับวีนาที่อยู่มาตั้งแต่ปี 2018 จนถึง 2025 แน่นอนว่าพวกเขาก็เฝ้าดูความสำเร็จของวีนาในปีนี้นะครับในฐานะที่จะเป็นว่าที่ Miss Universe Thailand 2025 วีนาครับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของเราที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือคุณนวัดอิสระไกรศรีประธานกองประกวด Miss Universe Thailand ถ้าเกิดสมมุติว่าแมสเสจนี้ถึงคุณนวัดวีนาอยากจะบอกอะไรกับคุณนวัดครับวีนาก็อยากจะฝากบอสนวัดนะคะในฐานะทั้งเป็นประธานกองประกวดด้วยแล้วก็ในฐานะเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่วีนานับถือวีนาคิดว่าบอสเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะมากๆเขาต้องต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่างกว่าที่จะมาถึงในจุดที่สร้างบริษัทที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สร้างเวทีการประกวดที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีสิ่งที่วินาอยากจะส่งให้เลยก็คือความรักแล้วก็ความห่วงใยวินารู้สึกว่าบางครั้งสำหรับตัววินาเองเราอาจจะไม่ได้แสดงออกในเรื่องของด้านที่อ่อนโยนหรือว่าด้านที่เปราะบางของเราแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีเพราะฉะนั้นวินาก็อยากจะส่งกำลังใจและส่งความรักไปให้ว่ายังมีวินาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวินาก็จะปักตะกร้าสู้ดราม่าค่ะครับผมและคุณผู้ชมทุกท่านครับและนี่ถือได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของผู้หญิงที่ empower นะครับให้กับบุคคลทั่วไปรวมถึงสร้างแรงบันดาลใจต่างๆนะครับให้สำหรับคนที่รักเธอและคนที่เธอรักนั่นเองครับและนี่ครับคือวีนาปวีณาสิงห์ Miss Universe สระบุรี 2025 ครับและเดี๋ยวไปเจอกันบนเวที Miss Universe Thailand นะครับวีนาวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะ You're exceptional No one compares to you You're one of a kind That's what I like about you You're exceptional Like a diamond shining so bright in the sky You shine so bright It was the first time that I saw a girl like you You take away my blues with that smile With your eyes sparkling, cheeks are blushing Walking beautifully confident Everybody turns their heads whenever you pass And I caught myself staring much longer I want you to be